ยากจังเลยมีคำถามที่ใจอยากรู้จำฉันได้ไหมคนที่เคยรักกันจำฉันได้บ้างไหม สวัสดีครับซิงเกิลที่3แล้วเย้ซิงเกิลที่3ของผมนะครับได้เดโมมาฟังเรียบร้อยฝึกเรียบร้อยชื่อเพลงน่ารักมากจำง่ายมากชื่อเพลงขึ้นใจเพลงช้าแบบเพลงเศร้าเพลงอกหักฟังเราต้องร้องไห้จมอยู่กับน้ำตาตอนนอนฟังแล้วน้ำตาต้องไหลออกมาเลยครับ เวอร์อาจจะไม่เวอร์ก็ได้นะบางคนฟังแล้วอาจจะเฮิร์ตก็ได้ครับเพราะว่าเนื้อหาเพลงนี้จริงๆเป็นเพลงที่เศร้าแต่ว่าอันเนี้ยเป็นเพลงที่คิดว่าความหมายลึกกว่า2เพลงนั้นครับ How You Feel หรือว่าจะรักฉันอยู่ไหมฟังแล้วต้องนึกถึงใครสักคนแน่เลย ก็เดี๋ยววันนี้จะมาอัดเพลงนะครับโอ้โหพูดมาขนาดนี้ใช่เพลงนี้ได้พี่แอมอัจฉริยะคนเก่งของเรามาแกะมาพูดผิดเลย พี่แอมก็อยู่หลังกล้องนี่แหละครับพูดจบคลิปได้เลยแหละเนี่ยพูดหมดแล้วครับไม่มีอะไรแล้ว ไปดูบรรยากาศตอนนั้นเองแล้วกันแต่ผมว่าเวลาออกกำลังกายครับมันจะร้องเพลงได้ดีมันเราไปคุยให้เหนื่อยให้เหงื่อ 3 กิโลก่อนค่อย ไป กลับ วิ่งตรงไหน มา อะครับ ออกไปข้างนอก 3 กิโลแล้วกลับมาวิ่ง น่า ไป จะไม่ได้กลับ อี น่าจะไม่ได้กลับมาแล้วนะครับน่าจะไปแล้วในวิดีโอที่ถ่ายไปในเบื้องหลังนะครับมันอาจจะมืดไปหน่อยเพลงมันด้วยความเพลงช้าเพลงเศร้าไม่ค่อยอยากเปิดไฟเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันอาจจะขัดฟีลได้เวลาบางทีถ้าหลับตาร้องก็อาจจะแบบแต่บางทีที่ลืมตาขึ้นมาแล้วเห็นว่ามันสว่างอย่างเงี้ยอาจจะรู้สึกว่ามันขาดฟีลหน่อยครับก็เลยขอรีไฟลงหน่อยครับแล้วก็เปิดดาว อยู่ข้างนอกห้องครับสวยมันได้ฟีลกว่าก็อาจจะมืดหน่อยขอโทษนะครับโอเคมา เพราะฉันคนเดียวที่ยังต้องจมกับเรื่องราวเก่าๆไม่หวังให้เธอยังคงเก็บใจเอาไว้ที่เก่าแค่ฉันที่ยังไม่เปลี่ยนไปใจเย็นๆอย่างนี้ตัวนี้มันตรงไปหน่อยใช่ไหมเหมือนสมมติว่าเพราะฉันตัวนี้เป็นเพราะฉันยังคงมันจะเป็นคำใช่ไหมเพราะฉันยังคงให้มันติดกันหมดเลย เพราะฉันคนเดียวที่ยังต้องจมกับเรื่องราวเก่าๆเพราะฉันไม่เคยมีใครสักคนเข้ามาลบภาพเราวันที่ฉันต้องเหงาแต่ใจเธอนั้นมีแต่เขาแค่ฉันที่ยังไม่เปลี่ยนไปจมมันออกจมต้องจม ใช่ต้องเป็นคนที่นิ้วเท่านั้นที่จะบอกจมแบบพูดสุดจมมันทำไม่ได้เห็นปะมันไม่มีใครทำได้นี่ คิดถึงเขาเท่าไรยิ่งมีคำถามที่ใจอยากรู้จำฉันได้อยู่ไหมคนที่เคยรักกันจำฉันได้บ้างไหมหรือวันเวลาพาเธอให้ลืมแล้วลืมหมดใจลืมแล้วใครที่เคยผูกพันหรือมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ พอปิดไฟแล้วคือดีกว่าเนาะ ได้ไหมครับได้ เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยเราอยู่ในนั้นมาประมาณ3 ชั่วโมงนิดๆครับได้บวกลบประมาณนั้นก็เป็นการอัดอย่างต่อเนื่องแต่ว่ามีช่วงเบรกนิดนึงครับเบรกพักเสียงให้มันใสขึ้นเพราะว่าถ้าอัดยาวเลยอาจจะแบบเสียงอาจจะไม่เพราะเท่าโอ้โหเพลงนี้ก็ร้องไม่ได้ง่ายลองให้ละเอียดยากครับแบบเก็บรายละเอียด
ให้แบบตรงไหนเบาไหนลมกว่านี้ใช่ยาก แต่เพลงนี้พอมากเลยครับแล้วเดี๋ยวไปเราคุยกับพี่แอมครับพี่แอมชมไม่หยุดเลย อุ้ยพอเอาเลยมันพอใช่ไหมล่ะอุ้ยพอมากอ่ะอันที่สองเมื่อกี้พอ พี่แอมชมไม่หยุดเลย อุ้ยพอมากอ่ะมันพอใช่ไหมล่ะเหมือนน้ำตกที่ไหลย้อนขึ้น นานไหมครับพี่แอม ปกติค่ะก็ประมาณ3ชั่วโมงซึ่ง3ชั่วโมงก็คือเป็น3ชั่วโมงที่แบบมันละเอียดมากเอากันเป็นคำนี้แล้วมันก็เพราะแล้วนะแต่ว่าถ้านุนิวบอกว่าก็เพราะครับอย่างเงี้ยก็จะเอาใหม่ ถ้ามีคำว่าโก้หรือว่าแหละ ก็จะเอาใหม่ ดีแหละอ่ะเอาใหม่เพราะยัง แรกได้ ไม่ชอบสินะเอาอีก1ครั้งมา ได้ มันต้องทำหน้าแบบวันเวลาพาเธอนี่อะไรเงี้ยทำหน้าเยอะๆลองฟังนะ ยังมีคำถามที่ใจอยากรู้จำ พอไหม ก็พอเลยครับ แปลว่าพอยังอ่ะแปลว่าพอใจยัง พอใจแล้วเลยครับ พอมันดูไม่มั่นใจไงไม่รู้ว่า ผมเจอพี่แอมเลยครับ มันไม่ใช่ว่าร้องตลอด3ชั่วโมงขนาดนั้นแต่ว่าหมายถึงว่าแบบเหมือนเราช่วยกันวิเคราะห์ไปว่าเราชอบที่สุดหรือยังอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบเหมือนใช้เวลานานนิดนึง ใช่ครับเพื่อความละเอียดให้แบบได้ฟีลที่สุดคำนี้เบาคำนี้เล่น ใช่เราอยากให้ฟังแล้วเหมือนแบบเฮ้ยเราอยู่ที่ริมน้ำตกแห่งหนึ่งที่มีใบไม้สีส้มที่มันร่วงลงมา ชอบมากเลย เสียงแหบ บางท่อนก็รู้สึกมันต้องแบบลงมาปุ๊บมีหลายชั้นเนาะ บางท่อนก็เป็นน้ำตกที่ไหลย้อนขึ้นคือเพลงนี้ค่ะมันจะมีเสียงที่ลมเยอะเพราะว่าเหมือนบรรยากาศของเพลงค่ะมันจะมีความแบบว่าเฮ้ยมันอยู่บนภูเขาที่มีหิมะอะไรก็ได้สักอย่างที่มันดูแบบว่าเหงาอะไรเงี้ย ครับ ใช่ก็เลยรู้สึกว่าพอถ้าเกิดว่าเราใช้เสียงที่มันเป็นลมๆเนี้ยมันจะทำให้รู้สึกเหงามากขึ้นเป็นภาระของนิวที่ก็จะเหนื่อยนิดนึงค่ะแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดไปร้องสดอะไรเงี้ยมันก็ไม่จำเป็นต้องดีไซน์เยอะขนาดนี้นะแต่ว่าเหมือนวันเนี้ยมันละเอียดมันก็เลยค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึงค่ะ ผูกพันเพราะมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ ร้องยากจังเลยเพลงนี้ใช้ลมเยอะมากเลยครับโอ้ร้องแล้วจะขาดใจเหมือนกันในห้องอัดครับ แต่ว่าร้องสนุกเพราะมากเลยใช่ครับร้องลมเป็นอะไรที่เหนื่อยมันไม่ได้ง่ายเลยครับพอร้องไปสักพักหนึ่งเสียงก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มแหบและวอร์มนิดนึงก่อนร้องต่อไปครับ ใจเอาไม่หวังให้เธอหรือวันเวลาพาเธอ เหมือนอันก่อนมันได้ฟิลกว่าไหมครับ ลืมแล้วลืมหมดใจ รวมๆแล้วออกมาคือรู้สึกว่าทำได้ดีมากแล้วก็ช่วงที่เป็นแบบเสียงหลบอะไรเงี้ยที่คนมักจะบอกว่าเฮ้ยมันร้องยากไปไหมก็คือข่าวร้องเร็วกว่าเสียงต่ำค่ะก็คือว่า ร้องความเร็วกว่าเหรอครับ ร้องเสียงหลบเก่งมากร้องเสียงสูงเก่งมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ อยากให้พี่แอมพูดถึงแบบความหมายเพลงนี้หน่อยได้ไหมครับ เพลงเนี้ยก็จะเป็นคนที่เคยรักกันนะคะแล้วฝั่งหนึ่งเขา move on แล้วแต่ว่าเราอะไม่ move คือเราเป็นคนที่อยู่ที่เดิมแต่เขาอะใช้ชีวิตปกติเลยคือเขามีคนใหม่ให้คิดถึงแต่เราไม่มีเราก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นฝ่ายเดียวที่ยังจำเรื่องทุกอย่างอยู่เฮ้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะจริงมากๆคือในทุกคู่ที่เลิกกันนะคะมันก็ต้องมีคนหนึ่งที่อยู่ในช่วงเนี้ยก็จะต้องมี1คนใน2ที่จะรู้สึกแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบมันน่าจะมีคนที่เข้าใจเนื้อเพลงเนี้ย มีหลายคนแน่ๆที่เป็นแบบนี้ครับขอให้ move on ได้ไว ฟังเพลงขึ้นใจแล้วก็แบบอย่าเศร้าขึ้นนะคะให้รู้สึกว่าเรามีนุนิวที่คอยโอบกอดนะคะแล้วก็ขอให้หายเร็วๆ move on ไวๆแล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองเริ่มต้นใหม่เร็วๆค่ะเก่งมาก ๆวันนี้ขอบคุณพี่แอมมากเลย ขอบคุณค่ะ เพ
หรือวันเวลาพาเธอให้ลืมแล้วลืมหมดใจลืมแล้วใครที่เคยผูกพันหรือมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ